สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบมาดินพูครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะแวะมาทำเป็น Unbox นะครับเป็นเหอแกะกล่องครับของแบรนด์ Christian Dior นะครับก็เป็นแบรนด์สุดหรูจากประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ของชิ้นนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นของผมนะครับเป็นของลูกค้าที่ไปซื้อด้วยกันนะครับก็เป็นโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้ของสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปดูมาหลากหลายแบรนด์จนสุดท้ายเนี่ยมาลงเอยกันที่แบรนด์ Dior นะครับแล้วท้ายคลิปเนี่ยผมอาจจะเล่าเปรียบเทียบว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยมี Product แตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็ Service ของแต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจจะเล่าในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเวลาที่เราซื้อ Dior เนี่ยเราจะต้องได้อะไรมาบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆจะต้องได้ก็จะเป็นถุง Dior แบบนี้นะครับแล้วก็สวยงามมากครับเป็นถุงที่ดูแบบดูลักชัวรี่มากๆแล้วก็จะเป็นฟีลลิ่งคล้ายๆกับหนังเกรนนะครับนี่ก็จะได้เป็นถุงสีขาวแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์อยู่ทางด้านบนนะครับส่วน Dior เนี่ยนะครับทางด้านในของถุงก็จะมีเป็นรูปผึ้งแบบนี้นะครับก็เป็นการใส่ใจรายละเอียดใครที่เคยติดตามชมคลิปรีวิวน้ำหอม Dior Sauvage กับ Chanel ที่ Battle กันนะครับก็จะเห็นว่าแม้แต่ฝาขวดน้ำหอมเขาก็จะมีเป็นผึ้งแบบนี้นะครับอยู่ในใต้ฝาน้ำหอม Dior Sauvage เช่นเดียวกันซึ่งในถุงเขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับส่วนสติกเกอร์นะครับสามารถที่จะลอกออกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ทำให้ถุงเนี่ยพังนะครับหมายถึงว่าถ้าเราซื้อกลับมาปุ๊บแล้วเรารีบเอาสติกเกอร์เนี่ยแกะออกผมว่าถุงเนี่ยก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับลายของถุงต่างๆเนี่ยก็ยังดูแบบโอเคนะครับแล้วก็ ribbons ของ Dior นะครับ ribbons ของ Dior เนี่ยจะเป็นเส้นใหญ่ก็คือจะมีความหนาแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์ในการเอา ribbon เนี่ยมาผูกเป็นเรียกว่า ribbon ผูกผมนะครับก็กำลังฮิตมากโดยเริ่มจากของ Chanel นะที่เจนนี่แบ็คพิงค์นะครับเขามีการผูกนะครับแล้วคุณชมพู่อารยาเนี่ยก็ผูกนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับก็ไปผูกตามนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มี Dior อยู่ก็สามารถที่เอาริบบิ้นเนี่ยไปผูกได้เช่นเดียวกันริบบิ้นเขาค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่นะครับและอีกหนึ่งตัวที่เขาแถมมาก็จะเป็นชาร์มส์นะครับนี่ก็จะเป็นชาร์มแบบมีความเป็นเมทัลนะครับนี่เป็นชาร์มที่แบบเอาไว้ใส่ในขวดโหลหรือว่าห้อยประดับต้นคริสต์มาสก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสะสมถ้าเป็น Chanel เนี่ยทุกคนก็จะสะสมเป็นดอกคาเมเลียที่เขาแปะเอาไว้นะครับแต่ของ Dior ช่วงนี้ก็จะเป็นสตาร์นะครับส่วนกล่องนะครับนี่กล่องก็เป็นกล่องที่สวยงามมากๆนะครับนี่ผมจะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับนี่นะครับคือลายเขาดูแบบสวยแล้วก็น่าสะสมมากๆนะครับนี่เหมาะกับการให้เป็นของขวัญมากๆนะครับอย่างเช่นช่วงวาเลนไทน์เนี่ยใครอยากจะได้แบบของขวัญที่มีแพ็กเกจดีแล้วก็มีแบรนด์ที่ดีนะครับ Dior ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมๆกันนะครับผมก็จะเห็นพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับทางด้านในนี่เขาก็จะมีการแพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์แปะตรงนี้ว่า Dior นะครับเป็นรูปคล้ายๆกับกระจกแล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะครับแบบนี้ซึ่งเป็นสแตมป์ Dior ทั้งหมดนะครับอีกนิดนึงผมให้ดูใบเสร็จก่อนดีกว่านะครับใบเสร็จของ Dior เนี่ยจะมาในลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระดาษที่อยู่ทางด้านในนะครับแบบนี้นี่อันนี้ก็เป็น price นะครับเป็นราคาของชิ้นนี้อยู่ที่ 23,000 บาทนะครับก็จะมาในใบเสร็จในลักษณะแบบนี้นะเรามาแกะพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆว่าของที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างแล้วทำไมถึงเลือกเป็นชิ้นนี้นะครับถึงไม่ใช่ของตัวเองนะครับแต่ผมก็รีวิวเสมือนเป็นของตัวเองนะครับนี่พอเปิดออกมาปุ๊บก็จะได้ถุงผ้านะครับในลักษณะแบบนี้แล้วก็เป็นซิกเนเจอร์ของ Dior นะครับคือเขาก็จะมีการพับในลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วก็มันพับย่นๆนะครับให้กล้องซูมนิดนึงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็สวยงามนะครับแล้วก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะครับถุงผ้าเนี่ยก็ยังเนียบไม่พอนะครับนี้พูดตรงๆนะครับดูยังมีแบบเศษได้หรือการฟินิชชิ่งงานเนี่ยผมว่าหรือก็รอยยับต่างๆผมคิดว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับถ้าเทียบกับถุงผ้าของ Hermes นะเดี๋ยวผมจะมีเนี่ย Hermes มารีวิวเปรียบเทียบนะครับในคลิปถัดไปเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมได้เลยนะครับเราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับและของที่ลูกค้าผมซื้อมานั่นก็คือนี่ครับเป็นกระเป๋าเรียกว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับเป็นคาร์ดโฮลเดอร์ก็ได้เป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับซึ่งเป็นหนังแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็น Dior Oblique ก็คือจะเป็นลายเรียกว่าเป็นลายแบบเหมือนลายโมโนแกรมของ Dior นะครับแต่เราจะเรียกกันว่าเป็นลาย Oblique แต่ว่าอันนี้จะเป็นหนังที่เขามีการสแตมป์เพราะฉะนั้นราคาของชิ้นนี้ค่อนข้างสูงครับสำหรับกระเป๋าใบเล็กๆ1ใบนะครับที่แบบเรียกว่าเป็นซิปรอบแบบนี้อยู่ที่ราคา 23,000 บาท
นะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Chanel นะ Chanel จะอยู่ที่ราคา 16,000 บาทก็คือเป็น Chanel ที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นหนังคาเวียร์แล้วก็เป็นลายควิลนะครับแล้วก็เป็นตัว CC โลโก้ทางด้านหน้าที่ยอดนิยมครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ 16,000 บาทแต่ของ Dior เนี่ยแพงกว่าอยู่ที่ราคา 23,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมว่าแพงกว่าพอสมควรนะก็แพงอยู่กับประมาณ 7,000 นะครับก็เป็นการเหมือนแสดงเรื่องแสงยานุภาพของแบรนด์นะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่แพงเพราะว่าเป็นหนังนะครับแล้วก็มีการปั๊มในเทคนิคพิเศษแบบนี้ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็มีความคมชัดมากๆนะครับกับฟังก์ชันการใช้งานทางด้านในที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับถ้าเป็นกระเป๋าแบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นของหลุยส์วิตตองที่เป็นลายโมโนแกรมเนี่ยผมให้เป็นข้อมูลนะราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ 13,600 ถ้าเป็นหนัง EP อาจจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆในการที่จะเปรียบเทียบเพราะว่าก่อนที่จะซื้อใบนี้เนี่ยเรียกว่าไปดูมาหมดแล้วทุกแบรนด์นะครับแล้วก็สุดท้ายมีความรู้สึกว่าของ Dior เนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีนะครับแล้วก็ดูมีความทนทานนะครับใช้เป็นแบบ everyday look ได้แล้วก็มีความหรูหราในสไตล์ของ Dior นะครับคราวนี้ครับตรงทางด้านข้างเขาจะมีการสแตมป์นะครับสีเนี่ยจะเป็นสีทองออกเป็นแบบเหมือนวินเทจหรือที่เรียกว่าเป็นแอนติโกนะครับก็จะเป็นCD ตรงนี้ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์นะครับแล้วก็จะมีสายหนังตรงนี้นะครับซึ่งสายหนังตรงนี้ทำให้เวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยสามารถที่จะสะดวกในการเปิดซิปกระเป๋าได้ค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เปิดออกมาปุ๊บนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทางด้านในจะมีการสแตมป์คำว่า Christian Dior Paris แบบนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่มีช่องจุของเยอะมากนะครับก็คือมีสามารถใส่คาร์ดตรงนี้ได้1ใบนะครับ2ใบนะครับด้านนี้ครับ3ใบนะครับแล้วก็4ใบส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอมพาร์ตเมนต์แบบกว้างๆเลยนะครับใส่เหรียญได้ใส่กุญแจได้นะครับแล้วก็จะมีช่องตรงกลางตรงนี้อีก1ช่องนะครับไลนิ่งช่องตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามก็คือว่ามีช่องใส่คาร์ดนะครับอยู่ที่ประมาณ5ช่อง1 2 3 4 5นะครับแล้วก็จะมีช่องกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้อยู่ทั้งหมด2ช่องนะครับนี่ให้ดูภาพรวมนะครับแล้วก็เวลารูดซิปนะครับก็ค่อนข้างจับซิปได้ถนัดนะครับหรือเราจะดึงลักษณะแบบนี้ก็ได้แต่จะบอกนิดนึงครับตอนที่ผมไปซื้อใบนี้เนี่ยครับกับลูกค้านะเขาจะมีทั้งหมด3สีคือสีแดงนะครับสีดำแล้วก็เป็นสีนูดปรากฏว่าซิปของสีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืดกว่าเมื่อเทียบกับสีแดงที่เป็นสีแดงออกเป็นแดงแบบเหมือนสีแดงเลือดนกนะครับแล้วก็เทียบกับสีนูดเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งแบรนด์ Christian Dior เองกระเป๋าแต่ละใบก็ยังมี feeling ที่ไม่เหมือนกันนะครับในเรื่องของซิปเวลาที่เพื่อนๆไปเลือกเนี่ยยังไงก็ต้องพิจารณาดูให้ดีเพราะว่าของก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับกระเป๋าใบจิ๋วนิดเดียวอยู่ที่ 23,000 ซิปเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราต้องพิจารณาเพราะว่าเราต้องใช้งานเขาทุกวันนะครับคราวนี้ก็เลยให้หน้าร้านบอกว่าช่วยดูในสต็อกว่ามีพอจะมีใบสีดำนี่นะครับให้เปรียบเทียบกันหรือเปล่าหน้าร้านก็บอกไม่มีของเลยมีแค่ใบเดียวแล้วก็หน้าร้านก็เลยมีการเรียกว่าชิปของมาจากสาขาสยามพารากอนนะครับใบนี้ผมซื้อที่ Emporium นะครับแล้วก็ชิปของมาแล้วก็มาเปรียบเทียบดูปรากฏว่ากระเป๋าที่เป็นสีดำทั้ง2ใบที่ชิปมากับใบที่อยู่ในร้านเนี่ยซิปเนี่ยจะมีความฝืดมากกว่าใบที่เป็นสีแดงกับสีนูดนะครับแบบเห็นได้ชัดว่าความลื่นความฝืดความสมูทเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคอนดิชันที่เพื่อนๆต้องเช็คนะครับผมก็ถามลูกค้าเลยว่าสรุปจะเอาเป็นดำหรือว่าเป็นแดงลูกค้าก็บอกว่า no choice นะครับก็คือเอาเป็นสีดำเพราะว่าใช้งานได้ง่ายทุกวันนะครับจะได้คุ้มค่ากับการใช้งานนี่เดี๋ยวผมจะลองวัดให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ากระเป๋าใบนี้มีความกว้างมีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็รีวิวสดๆนะครับไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องเอากระเป๋าใบนี้ไปคืนลูกค้านะครับถ้าวัดนะครับถ้าเพื่อนๆดูจากสายวัดอันนี้เป็นของมูจินะก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ9 เซนนะครับอยู่ที่ประมาณ9 เซนติเมตรนะครับนี่ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณผมวัดจากด้านนี้ถึงด้านนี้นะประมาณ11ถึง12 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความหนาของกระเป๋านะครับนี่อยู่ที่ประมาณนี่นะครับอาจจะประมาณ2 เซนกว่าๆนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีนะแต่เขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าของหลุยส์วิตตองแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าของ
Chanel อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงต้องเลือกเป็นใบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่สตางค์ให้เพื่อนๆดูนะครับเหตุผลมีข้อเดียวเลยว่าลูกค้าผมบอกว่าอยากจะได้กระเป๋าสตางค์ใบเล็กที่ใส่ในกระเป๋าที่เป็นมินิแบ็คทั้งหมดโดยที่พับสตางค์เพียงแค่รอบเดียวปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นใบเล็กเพื่อนๆก็ต้องพับ2รอบแบบนี้มันทำให้เวลาที่การหยิบเงินออกมาใช้ในแต่ละวันคือมีปัญหามากนะครับแล้วเขาก็มีลูกค้าเองเขาก็มีกระเป๋าใบเล็กที่ต้องพับเงินแบบนี้โจทย์เขาคือเขาอยากจะได้พับแบบแค่ครึ่งเดียวแล้วก็สามารถใส่ลงไปได้เลยซึ่งกระเป๋าใบนี้ตอบโจทย์ครับเราสามารถที่จะใส่เงินสดเนี่ยลงไปแบบนี้ได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาพับนะครับแล้วก็โจทย์ข้อที่2ครับก็คือว่าสามารถใส่กุญแจแล้วก็เป็นคีย์การ์ดแบบนี้ได้นะครับอันนี้ผมยืมของตัวเองนะครับแล้วก็ลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะพบว่าสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่คีย์การ์ดได้ใส่กุญแจบ้านได้นะครับแล้วก็ใส่เงินสดได้นะครับแล้วเราก็เอาบัตรนะครับนี่ผมก็เอาบัตรของตัวเองนะมาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็เรียกว่าใช้ก่อนที่เจ้าของเขาจะมีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับนี่สามารถใส่การ์ดได้นะครับช่องใส่การ์ดเนี่ยฟีลลิ่งที่ใส่นะก็ค่อนข้างที่จะแบบลื่นนะครับไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับนี่สามารถใส่การ์ดได้1 2นะครับแล้วก็3 4นะครับแล้วก็ช่องตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอาไว้สำหรับใส่เหรียญก็ได้เดี๋ยวผมจะลองขออนุญาตไปหยิบเหรียญสักนิดเล็กน้อยนะครับจะขอเปิดลิ้นชักหยิบเหรียญนี่นะครับสมมุติผมมีเหรียญผมก็สามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ยใส่ไว้ในช่องตรงกลางได้ซึ่งเหรียญเขาเนี่ยจะไม่หลุดออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใส่การ์ดได้ใส่กุญแจได้ใส่เงินสดได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าผมจะพกบัตรแค่ไม่กี่ใบเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วถ้าเพื่อนๆมีบัตรแบบหลายใบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะวางแบบซ้อนเรียงกันได้นะครับแล้วก็น่าจะใส่เงินสดได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองมีเงินสดอยู่สักประมาณ1นะครับแล้วก็จะลองใส่ให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับสามารถที่จะปิดแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับก็คือจบในใบเดียวนะครับสามารถใส่กุญแจได้ใส่เหรียญได้ใส่เงินสดได้ใส่บัตรเครดิตได้นะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการนะครับที่สำคัญก็คือด้วยความที่เขาเป็นหนังแท้ๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีการปั๊มลายเป็นแบบลายออฟลีของ Dior นะครับทำให้เวลาที่เราใช้เนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะมีความทนทานไม่ต้องห่วงเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ยังให้ความรู้สึกดูหรูหรานะครับในแบบของ Dior ก็คือว่ามีลายที่เราเห็นครั้งแรกปุ๊บเราก็เดาได้เลยว่าน่าจะเป็น Dior นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ทุกๆวันนะครับแล้วก็ซิปต่างๆเวลาที่เปิดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะครับแต่ว่าใบนี้เนี่ยราคาค่อนข้างแรงนิดนึงอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับในขณะเดียวกันที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะอยู่ในหลักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับวัสดุแล้วก็ material นะครับข้างในนะครับจะเป็นหนังทั้งหมดเลยมีไลนิ่งข้างในตรงนี้นิดเดียวที่เป็นผ้าที่เหลือเนี่ยจะเป็นหนังทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่อนข้างจุเยอะนะนี่ก็เอาไว้ใส่ในกระเป๋าแบบใบเล็กๆนะครับของสาวๆได้นะครับก็หวังว่าคลิปรีวิวนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนรีวิวพวกเป็น small leather good ของแบรนด์ Christian Dior สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากจะทำไว้เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆที่แบบ all in one นะครับจุได้ทุกอย่างใส่เหรียญได้ใส่บัตรได้ใส่กุญแจได้นะครับใส่คีย์การ์ดได้แล้วก็ไม่ต้องพับสตางค์เป็น2ทบแต่ว่าเพียงแค่ทบเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บทุกอย่างลงไปในนี้ได้นะครับที่สำคัญคือพอเป็นซิปรอบแบบนี้ความทนทานก็ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ถามว่าการใช้งานจริงๆก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับแล้วก็รูดเก็บส่วนแบบที่เป็นแพ็คเปิดปิดเนี่ยของลูกค้าผมนะครับพังคือใช้กี่อันก็พังครับแบบที่เป็นแพ็คแล้วก็ต้องไปซ่อมนะครับก็หวังว่าคลิปรีวิวนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับใครที่ชอบนะครับก็สามารถที่จะกด subscribe ในช่องกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะมารีวิวเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับผมจะลงคลิปแบบต่อเนื่องเลยอะไรอยู่ในถุง Air Max จิ๋วแบบนี้น่ารักมากนะครับแล้วก็ถุงของ Air Max เนี่ยขนาดแค่ถุงเล็กๆนะเขายัง made in Italy เลยนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันในคลิปถัดไปได้เลยสำหรับวันนี้ผมจ๊อบมาร์ตินพูลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ